เคยรู้สึกไหมคะว่าเปลี่ยวเหงาเข้ากับใครไม่ได้ไม่มั่นใจที่จะออกไปคุยกับคนอื่นรู้สึกแปลกแยกหรือว่าบางคนรู้สึกว่าความเป็นตัวตนของเราเนี่ยมันไม่เหมือนคนอื่นรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายในสังคมรอบข้างอันกว้างใหญ่ในที่นี้นะคะเราจะมาคุยกันอย่างเปิดเผยถึงเรื่องความเหงานี้และในตอนท้ายของเอพิโซดนี้ซาร่าก็จะแชร์วิธีที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนตัวเองจากคนขี้เหงาเป็นคนที่มั่นใจแล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ง่ายขึ้นสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy X Cool Podcast เพราะความสุขเป็นเรื่องคูลๆซาร่าค่ะซาร่าเคยเป็นนักแปลหนังสือเกี่ยวกับความสุขหลายเล่มแล้วก็เป็นผู้เขียนร่วมของหนังสือ Happy X Cool Happiness in Relationship and at Work ที่ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์อันดับหนึ่งของโลกและใน Podcast Series ปลดล็อกความสุขนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันถึงการพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆรวมถึงด้านความสัมพันธ์หน้าที่การงานและที่สำคัญคือการปลดล็อกตัวเองออกจากกรอบความคิดเดิมๆเพื่อทำให้เราก้าวหน้าสู่ความสุขความสำเร็จและตัวตนที่เราอยากจะเป็นอย่างแท้จริงในเอพิโซดนี้เราจะคุยถึงเรื่องของการก้าวผ่านความรู้สึกเปลี่ยวเหงาโดดเดี่ยวในใจการโดดเดี่ยวเดียวดายเนี่ยมันแย่ยังไงหรออยู่คนเดียวยังดีซะกว่าเพราะว่าเราสามารถทำอะไรที่เราชอบจริงๆได้โดยไม่ต้องแคร์ใครแต่ข้อเสียของมันก็คือการอยู่คนเดียวเนี่ยมันจะทำให้คุณเสียโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ดีๆกับคนอื่นและปิดกั้นตัวเองให้ออกจากประสบการณ์ใหม่ๆที่คุณไม่อาจมีได้โดยลำพังอีกทั้งการอยู่คนเดียวมากเกินไปอาจทำให้คุณรู้สึกหดหู่หรือซึมเศร้าได้บางคนถึงขั้นมีปมที่เกิดจากความไม่มั่นใจไม่ว่าจะเป็นในรูปร่างของตัวเองหรือว่าไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเองที่ทำให้เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอยู่คนเดียวเพื่อซ่อนปมนั้นให้ใครรู้จะดีกว่าซาร่าเองก็เคยเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกแปลกแยกกับสังคมรอบข้างโดยเฉพาะเมื่อตอนที่ยังทำงานประจำที่ในที่ทำงานก็จะมีกลุ่มคนที่เขาจะแฮงเอาท์ด้วยกันหรือว่าทานข้าวด้วยกันบ่อยๆแต่ซาร่ากลับรู้สึกว่าเราไม่เหมือนเขาเลยอ่ะเราไม่ค่อยสนใจเรื่องที่เขาสนใจเราไม่อยากไปที่เขาไปแล้วแทนที่ซาร่าจะเลือกที่จะเปิดใจรับฟังเขาซาร่ากลับเลือกที่จะอยู่คนเดียวโดยคิดว่าฉันอยู่คนเดียวก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยแต่การที่ซาร่าไม่พยายามเข้าใจหรืออินทิเกรตกับกลุ่มคนเหล่านั้นที่เป็นสังคมที่ซาร่าเจอในทุกๆวันเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ซาร่ารู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายแล้วก็หดหู่จนกระทั่งซาร่าถามตัวเองนะว่าตกลงเราอยากจะเป็นคนแฮปปี้ไหมเราอยากจะมีเพื่อนไหมจนซาร่าลองเปิดตัวไปหาเพื่อนกลุ่มใหม่ๆหากิจกรรมใหม่ๆทำที่ทำให้เราได้เจอคนกลุ่มใหม่ๆซึ่งซาร่าก็ได้เจอคนที่มีความสนใจคล้ายๆกันชอบอะไรคล้ายๆกันแล้วก็ไปลองทำกิจกรรมกับคนกลุ่มใหม่ๆซึ่งทำให้เรารู้ว่าตัวเองก็ไม่ได้แปลกแยกนะมันยังมีคนที่คล้ายๆเรายังมีคนที่เห็นคุณค่าแล้วก็เข้าใจเราเมื่อซาร่าพัฒนาตัวเองในเรื่องของความมั่นใจมากขึ้นแล้วเนี่ยเวลาซาร่ากลับไปเจอคนกลุ่มเก่าๆซาร่าก็เลือกที่จะเปิดใจมากขึ้นแล้วก็ไม่ไปตัดสินคนอื่นไม่สร้างกำแพงว่าฉันเข้ากับเธอไม่ได้แต่พยายามทำความเข้าใจรับฟังเขาจนเราก็เห็นว่าแต่ละกลุ่มแต่ละคนก็มีความคิดเห็นไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราเลยที่จะต้องมาตั้งกำแพงว่าฉันเข้ากับเธอได้หรือไม่ได้ฉันจะเป็นเพื่อนกับเธอฉันอยู่คนเดียวทุกคนล้วนแต่มีอะไรบางอย่างที่สอนเราได้เสมอนั่นก็นำไปสู่คีย์พอยต์ของการปรับตัวเองจากเป็นคนที่เปลี่ยวเหงาให้มีความสุขมากขึ้นด้วยการปรับมุมมองของเราต่อตัวเองและผู้อื่นมนุษย์เราล้วนแล้วแต่มีความสัมพันธ์ระหว่างกันไม่ว่าจะเป็นที่คนที่คุณชอบหรือคนที่คุณไม่ชอบก็ล้วนแล้วแต่สอนอะไรบางอย่างให้เราได้เสมอโดยเฉพาะคนที่คุณไม่ชอบความจริงแล้วคนที่คุณไม่ชอบหรือกลุ่มคนที่คุณคิดว่าคุณเข้ากับเขาไม่ได้อาจจะมีอะไรสอนคุณอยู่เมื่อคุณเปิดใจยอมรับฟังหรือทำความเข้าใจคนที่แตกต่างคุณก็จะได้เรียนรู้ว่าสิ่งใดเหมาะสมกับคุณสิ่งใดไม่เหมาะสมกับคุณสิ่งใดที่คุณยังไม่รู้สิ่งใดที่คุณรู้แล้วรู้ดีกว่าเราจะสามารถใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนกับอาหารสมองอาหารจิตใจของเราให้เรารู้จักตัวเองได้มากขึ้นรู้จักว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองไปในทิศทางใดได้บ้างการรู้จักคนอื่นก็ทำให้เราสามารถขยายขอบเขตอิทธิพลของเราได้เหมือนกันเช่นบางอย่างคุณไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้แต่คุณจะสามารถทำได้เมื่อมีคนอื่นมาให้ความช่วยเหลือคนเราไม่มีใครสามารถอยู่ได้ด้วยลำพังเพียงตัวคนเดียวมองดูดีๆแล้วทุกอย่างรอบตัวเราล้วนเกิดขึ้นจากการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆเช่นหน้าที่การงานของคุณ
คุณก็ต้องมีการเกี่ยวข้องกับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นผู้ให้บริการหรือผู้รับบริการเราได้รับแล้วก็ให้ประโยชน์กับคนรอบข้างอยู่ตลอดเวลาดังนั้นแทนที่จะคิดว่าเราเข้ากับใครไม่ได้ขอให้เราลองเปิดใจดูเปิดมุมมองรับฟังคนรอบข้างที่แม้จะแตกต่างจากเราแต่เราก็เรียนรู้อะไรบางอย่างได้เสมอสิ่งที่คุณต้องทำก็คือให้ความสนใจกับคนอื่นให้มากขึ้นแล้วก็มองคนอื่นอย่างไม่ตัดสินในกรณีของคนที่คิดว่าตัวเองร่วมบทสนทนากับคนอื่นได้ยากแล้วก็คิดว่าตัวเองต่างกับคนอื่นนั้นมันอาจจะเกิดจากความเชื่อที่ว่าคุณพิเศษกว่าคนอื่นแล้วก็เลือกที่จะใช้ชีวิตแบบโดดเดี่ยวโดยภาคภูมิใจแต่ความจริงแล้วมันเป็นเหมือนการหลบซ่อนปกป้องตัวเองจากความกลัวว่าตัวเองจะเข้ากับคนอื่นไม่ได้คุณก็เลยเลือกที่จะไม่สนใจคนรอบข้างเท่าไหร่แล้วก็หลีกเลี่ยงการเข้าสังคมโดยอ้างว่าทัศนคติของคุณกับคนอื่นมันต่างกันมากเกินไปแต่ว่ามองอีกแบบแล้วมันก็เหมือนกับคุณกำลังซ่อนตัวอยู่เพราะคุณไม่อยากให้คนอื่นมองว่าคุณแปลกแต่คุณสามารถออกจากมุมมองที่จำกัดนี้ได้ด้วยการพยายามเข้าใจคนอื่นให้มากขึ้นแล้วก็เสริมความมั่นใจในตัวเองเมื่อคุณเปิดใจกว้างสามารถพูดคุยกับคนอื่นๆได้มากขึ้นความมั่นใจในตัวเองมันก็จะพรั่งพรูเพิ่มขึ้นมาโดยอัตโนมัติและการเปิดใจและการเปิดใจยอมรับคนอื่นให้มากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้คุณลดความกลัวที่จะเป็นตัวของตัวเองในสายตาของผู้อื่นข้อต่อไปที่ต้องทำก็คือคุณควรจะศึกษาหาความรู้และขยายขอบเขตในการสนทนาให้ได้มากขึ้นในกรณีของคนที่ขี้อายเพราะว่าไม่รู้ว่าจะคุยอะไรหรือว่ากลัวว่าจะทำตัวเปิ่นๆคนอื่นจะหัวเราะเยาะสิ่งที่คุณพูดออกมาก็ขอให้คุณศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่เป็นที่สนใจของคนที่คุณจะสนทนาด้วยหรือว่าสิ่งที่เป็นประเด็นฮอตฮิตสิ่งที่กำลังเป็นที่พูดถึงในปัจจุบันเพื่อทำให้คุณสามารถสร้างบทสนทนาได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องเคอะเขินเมื่อคุณรู้สึกมั่นใจในหัวข้อที่คุณจะพูดถึงแล้วคุณก็จะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็รู้สึกแปลกแยกน้อยลงการพัฒนาตัวเองให้เอาชนะความเปลี่ยวเหงาเนี่ยคุณสามารถทำได้โดยใช้ความพยายามซึ่งมันไม่มากเกินไปเลยกว่าความสามารถของคุณแล้วถ้าคุณทำทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นเปิดใจรับฟังคนอื่นหรือว่าพยายามศึกษาหาความรู้ให้มั่นใจและเอาชนะความเคอะเขินได้แล้วเนี่ยแต่ยังรู้สึกเหงาอยู่ดีรู้สึกเป็นคนโดดเดี่ยวเดียวดายในสังคมรอบข้างมันก็อาจจะเป็นว่าคุณยังไม่เจอกลุ่มคนที่สะท้อนความเป็นตัวตนของคุณเองหรือว่ากลุ่มคนที่สามารถเข้าใจคุณได้อย่างแท้จริงถ้าเป็นกรณีเช่นนี้แล้วคุณก็อาจจะใช้วิธีออกไปหาเพื่อนกลุ่มใหม่ที่คล้ายๆกันกับคุณหรือว่ามีความสนใจคล้ายๆกันนั่นก็คือคุณต้องไม่ปล่อยให้ความรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจแต่คุณต้องใช้ความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยสร้างจุดเด่นของคุณซึ่งทำให้คุณมีแรงดึงดูดกลุ่มคนที่เขาคล้ายๆกันเข้ามาหาคุณโดยสรุปแล้วนะคะไม่ว่าคุณจะเปลี่ยวเหงาด้วยสาเหตุใดก็ตามสิ่งที่คุณต้องทำก็คือออกไปพูดคุยกับคนอื่นให้มากขึ้นอย่าปิดตัวเองรับฟังคนอื่นให้มากขึ้นแล้วก็ต้องไม่กลัวว่าคนอื่นจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าคุณเป็นคนแปลกหรืออย่างไรขอให้คิดเสมอว่าตัวเรากับคนอื่นก็ไม่ได้แตกต่างกันเราเป็นมนุษย์เหมือนกันเราย่อมมีอะไรบางอย่างที่เราสามารถคอนเนคกับเขาได้แล้วก็ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณมีสิ่งดีๆที่คุณสามารถแชร์ให้คนอื่นได้เสมอรวมทั้งคนอื่นก็มีอะไรบางอย่างที่คุณสามารถเรียนรู้จากเขาได้เสมอซาร่าขอเสนอแบบฝึกหัดที่จะทำให้ทุกคนก้าวออกจากความเปลี่ยวเหงานั่นก็คือนัดเจอคนที่คุณอยากจะคุยด้วยนัดเจอเพื่อนนัดเจอใครก็ตามที่คุณสนใจอยากคุยด้วยแต่ไม่กล้าคุยหรือว่าลองเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มที่คุณอยากจะเข้าร่วมโดยไปอย่างเปิดใจรับฟังแล้วก็ถ้ายังกลัวที่จะเข้ากับเขาไม่ได้ก็อาจจะศึกษาข้อมูลหรือสิ่งที่เขาจะสนทนากันในที่นั้นเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจไปก่อนและที่สำคัญก็คือเราต้องอย่าปิดกั้นตัวเองเราต้องเป็นคนที่เปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองพัฒนาอยู่เสมอขอให้คุณก้าวหน้าสู่ความสุขได้อย่างมั่นใจ
แต่ถ้าคุณอยากจะได้รับเคล็ดลับดีๆในการพัฒนาตัวเองให้มีความสุขก็ขอเชิญติดตามเพจ Happy X Cool ทาง Facebook หรือว่า Instagram @happyxcool.club และพบกันใหม่ในเอพิโซดหน้าค่ะ